สวัสดี YouTube นะครับเรามาพบกับฟุ่มเฟือย Channel อีกครั้งนะครับวันนี้ผมมาแกะห่อที่แกะไว้แล้วนะครับเพราะว่าผมดันไปลบวิดีโอที่ผมแกะไว้นะครับก็เลยเอามาให้ดูว่าห่อหน้าตามเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ของข้างในมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอาผมไม่เปลี่ยนแล้วผมไม่ลบแล้วอย่างนี้เลยนี่คืออุปกรณ์ในการซ่อมนาฬิกานะครับไม่ว่าจะซ่อมจะเปลี่ยนจะแก้ไขนะครับก็เครื่องมือนี้ก็รองรับได้เกือบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเทเลยอย่างแรกครับมีดผ่าตัดไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นผมว่ามันน่าจะเป็นเอาไว้แงะพวกฝานะครับฝาเนี่ยครับใต้เครื่องเนี่ยครับในกรณีเครื่องที่มันไม่มีไอ้สลักแบบนี้นะครับมันอาจจะต้องใช้ตัวเนี้ยในการแงะนะครับอันนี้ก็เดาล้วนๆนะครับส่วนนี้นะครับอันนี้เราเห็นกันบ่อยๆตามร้านนาฬิกานะครับก็คือเขาจะเอาไว้แบบว่าอย่างเงี้ยใส่สายเข้าไปแล้วก็ตอกสลักตรงนี้ลงไปนะครับก็มีไขควงนะครับปากแฉกนะครับเล็กชิ้วเดียวนะครับแล้วก็มีปากแบนมีปากแบนนะครับเล็กๆอีกนะครับ3 อันนะครับน่าจะไซส์เท่ากันนะครับคือเอาไว้สำรองเพราะว่ามันน่าจะบอบบางแล้วก็มีตัวที่ไว้ตอกนะครับเหมือนเป็นบุตรตอกนะครับเท่ากันนะไซส์เท่ากันนะครับอีก3 อันอันนี้ผมไม่รู้จริงอ๋อรู้ละอันนี้คือฝานี่ครับอันนี้ก็เหมือนเป็นตัวยังไงอะเป็นตัวเอาไว้ตอกบุตรอย่างเอาไว้เอาหมุดออกจากสายเหมือนกันนะครับแต่เป็นวิธีแบบแนวนอนอย่างเงี้ยนะครับสายใหญ่ๆอะไรพวกนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ดันเข้าไปมันก็ออกมานี่นะครับอันนี้ก็คงเป็นเครื่องมือของเขานะครับอย่างนี้เอาไว้แกะไว้แงะไว้ซัมติง2 ด้านนะครับอีกด้านเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องสืบครับค้อนแน่นอนนะครับก็คือเอาไว้ตอกเอาอย่างเอาตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ตอกโปะด้านหนึ่งเป็นเหล็กด้านหนึ่งเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแข็งๆนะครับแล้วก็มีไขควงอีกตัวหนึ่งนะครับยาวขึ้นมาหน่อยครีมนะครับแล้วก็ครีมปากจิ้งจกนะครับที่ปากไม่ค่อยจะจิ้งจก ไม่ค่อยจะสนิทเท่าไหร่นะครับของถูกครับแล้วก็สุดท้ายตัวนี้ที่แรกผมก็งงนะครับว่ามันคืออะไรนะครับน่าจะเอาไว้เนี่ยครับให้มันลงสลักเนี่ยนะครับแล้วก็บิดออกเดี๋ยวตัวนี้มันจะปรับได้นะครับว่าปรับให้มันกว้างมันแคบตามขนาดของนาฬิกานะครับปึ๊บใส่เข้าไปแล้วก็บิดออกอย่างเงี้ยนะครับก็ถามว่าจะทำให้ดูไหมนะครับไม่ทำครับ เพราะว่าทำไม่เป็นครับคืออันนี้ซื้อมาเพราะว่าน้องสาวเนี่ยนะครับเขาอยากได้นะครับ
ก็เลยสั่งมานี่พอสั่งมาบอกอ้าวน้องครับได้แล้วนะครับน้องบอกว่าอ๋อซื้อมาแล้วนะครับ ผมก็เลยผมก็เลยซื้อเบอร์เกอร์นะครับก็กลายว่ามี2 อันนะฮะน้องมีอันหนึ่งเรามีอันหนึ่งนะครับก็ดีครับก็เอาไว้เพราะอันนี้ก็ภรรยาจะเปลี่ยนสายเหมือนกันนะครับเพราะว่าสายนี่มันสั้นไปหรือมันยาวไปเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับก็โอกาสเหมาะได้ลองนะครับได้ลองใช้ได้ลองศึกษาดูนะครับก็สวัสดีนะครับก็ไม่ใช่ดิก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับฟุ่มเฟือยชาแนลนะครับก็เป็นชาแนลที่จะมารีวิวมาแกะกล่องนะครับของฟุ่มเฟือยต่างๆนะครับที่ผมได้ซื้อหามานะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถูกใจก็กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องรีวิวของนู่นนี่นั่นอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ